Udayri Range Complex คูเวต13 ตุลาคม 2021 นาวิกโยธินบรรจุมอบยังกองร้อยบราโวกองพันยกพลขึ้นบกกองพันที่ 1 นาวิกโยธินที่ 1 Bravo Company Battalion Landing Team 1st Battalion 1st Marines จากกองกำลังปฏิบัติการนอกประเทศหน่วยนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 11 11 Marine Expeditionary Unit ดำเนินการยิงกระสุนจริงที่ระยะสนามและดำเนินกลยุทธ์ใน Northern Range Complex ประเทศคูเวต 11 Marine Expeditionary Unit และกองเรือยกพลขึ้นบก Essex Amphibious Ready Group ที่อยู่ในการเข้าวางกำลังประจำการยังพื้นที่ปฏิบัติการทัพเรือที่ 5 ของสหรัฐ U.S. 5th Fleet Area of Operations ในการสนับสนุนปฏิบัติการทางเรือเพื่อรับรองความมั่นคงทางทะเลและรักษาความปลอดภัยในภูมิภาค Central Region เชื่อมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและแปซิฟิกผ่านมหาสมุทรอินเดียตะวันตกและช่องแคบทางยุทธศาสตร์ 3 จุด The Central Region เส้นทางคาราวานโบราณเคยตัดผ่านภาคกลางของชันจาซึ่งเชื่อมต่อชายฝั่งตะวันออกและตะวันตกเพื่อค้าขายสินค้าเช่นอินทผลัมและไข่มุกทุกวันนี้ภูมิภาคที่เป็นทรายและหินถือเป็นแหล่งฟอสซิลที่สำคัญและสถานที่สำคัญสำหรับการผจญภัยในทะเลทรายขับรถไปถึง1 ชั่วโมงจากเมืองชานจาคุณจะพบกับแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดของประเทศมาเลฮาเนินทรายอันยิ่งใหญ่เช่นบิ๊กเรดที่อัลบาเดเยอร์และเมืองเกษตรกรรมเช่นอัลดาเอตที่สะท้อนถึงมรดกอันยาวนานและประวัติศาสตร์ของ UAE โซเจนอีบันเอสปิโนซาอัสควอลีเดอร์ผู้บังคับหมู่ทำการสื่อสารกับสมาชิกในหมู่และทำการยิงไรเฟิลจู่โจม M4 คาร์ไบน์คอร์ปอรัลเคราโดอายาลาทำการยิง M27 Infantry Automatic Rifle ปืนเล็กยาวทหารราบคอร์ปอรัลโรมันโทวาอเมชินกันเนอร์พลยิงปืนกลทำการบรรจุกระสุนปืนกล M240 Bravo Machine Gun Lance Corporal Cortez Davis A Fire Team Leader หัวหน้าชุดยิงและ Lance Corporal Brad Raincourt A Machine Gunner ทำการยิงเป้าหมายด้วย M4 Carbine และ M240 Bravo Machine Gun ในระหว่างการยิงกระสุนจริงที่ระยะสนามและดำเนินกลยุทธ์ที่แคมป์บิลริงคูเวต13 ตุลาคมแคมป์บิลริงเดิมชื่อแคมป์อูไดรีเป็นฐานที่มั่นสำหรับกองทหารสหรัฐในภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือของคูเวตนับตั้งแต่ก่อตั้งในเดือนมกราคม 2003 จนถึงปัจจุบันฐานแห่งนี้ถูกใช้สำหรับกองทหารที่มุ่งหน้าไปทางเหนือสู่อิรักและเป็นที่ตั้งหลักสำหรับยุทธบริเวณตะวันออกกลางพื้นที่รอบๆแคมป์หรือที่รู้จักกันในชื่อ Udayri Range Complex ส่วนใหญ่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ยกเว้นชนเผ่าเบดูอินเร่ร่อนเพียงไม่กี่เผ่าที่เลี้ยงอูฐแพะและแกะยังมีแคมป์นิวยอร์กตั้งอยู่ใกล้ๆใน Udayri Range Complex เช่นเดียวกันค่ายบิลริงตั้งชื่อตาม Lieutenant Colonel พันโทชาร์ลส์ H. บิลริงที่ถูกสังหารในกรุงแบกแดดเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2003บิลริงเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่มีอันดับยศสูงสุดของสหรัฐในสงครามอิรักแคมป์อูไดรีถูกเปลี่ยนชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาในปี 2004 พื้นที่แคมป์บิลริงส่วนใหญ่เปิดดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ก่อตั้งในปี 2003 เหตุโจมตี Vehicle Ramming Attack การขับรถพุ่งชนการโจมตีแบบชนด้วยยานพาหนะหรือที่เรียกว่ายานพาหนะเป็นอาวุธหรือการโจมตีด้วย VAW คือการโจมตีที่ผู้กระทำความผิดจงใจกระแทกยานพาหนะเข้าไปในอาคารผู้คนหรือยานพาหนะอื่นๆ VAW เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2003 ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 16 รายหลังจากช่างไฟฟ้าชาวอียิปต์ที่ครุ่นแค้นรายหนึ่งพุ่งชนรถกระบะเข้ากับกลุ่มทหารสหรัฐคนร้ายถูกยิง2 ครั้งและบาดเจ็บสาหัสในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 2020 การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาทั่วโลกได้ทำลายขวัญกำลังใจสวัสดิภาพและการออกนันทนาการหลายแห่งในค่ายทหารแห่งนี้รวมถึงการนำไปสู่การกำหนดแนวปฏิบัติในการเว้นระยะห่างทางสังคมและการใช้หน้ากากอนามัย
ขั้นตอนการกักตัวมีผลบังคับใช้สำหรับบุคลากรกำลังพลที่เข้ามาค่ายดังกล่าวไม่เคยประสบการระบาดของไวรัสแม้ว่ากรณีการนำเข้าจะเกิดขึ้นซ้ำและไม่บ่อยก็ตาม The 11th Marine Expeditionary Unit เป็นหนึ่งใน7หน่วยนาวิกโยธินพ้นทะเลที่อยู่ในนาวิกโยธินสหรัฐในปัจจุบัน The Marine Expeditionary Unit เป็นหน่วยเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นดินทางทะเล Marine and Ground Task Force ซึ่งมีกำลังพลประมาณ 2,200 นาย The Marine Expeditionary Unit ประกอบด้วยองค์ประกอบการบังคับการกองพันทหารราบกำลังเสริม Reinforced Infantry Battalion ฝูงบินเฮลิคอปเตอร์แบบผสมและองค์ประกอบการส่งกำลังสนาม Logistics Combat Element ปัจจุบัน 11th Marine Expeditionary Unit มีฐานที่ตั้งอยู่ที่ค่ายนาวิกโยธินเพนเดลตันรัฐแคลิฟอร์เนียโดยมีกองบังคับการอยู่ที่แคมป์เดลมาภารกิจของนาวิกโยธินพ้นทะเลคือการจัดหาผู้บังคับการรบทางภูมิศาสตร์ที่มีกองกำลังเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังส่วนหน้าและตอบโต้เร็วซึ่งสามารถดำเนินปฏิบัติการพิเศษทางทะเลแบบสะเทินน้ำสะเทินบกการรบตามแบบและที่เลือกสรรในเวลากลางคืนหรือภายใต้สภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยจากทะเลโดยพื้นน้ำและหรือทางอากาศในขณะที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดด้านการสื่อสารและอิเล็กทรอนิกส์หน่วยย่อยในปัจจุบันองค์ประกอบการต่อสู้ภาคพื้นดิน First Battalion, First Marines องค์ประกอบการบิน Marine Medium Tiltrotor Squadron 165 Reinforced ฝูงบิน Tiltrotor ขนาดกลางนาวิกโยธินกำลังรบเพิ่มเติมองค์ประกอบการส่งกำลังกองพันส่งกำลังบำรุงสนามที่ 11 Combat Logistics Battalion 11 U.S. Marine Corps Video by Sojan Janessa Devi เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์